มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่มีมินิซีรีส์มาเล่าอีกแล้วค่ะเรื่องนี้ชื่อว่าเพลิงแค้นถอนรักจ้ะเรื่องย่อนะหลงเหยียนเป็นอดีตท่านหญิงของราชวงศ์ชิงแฝงตัวแต่งงานเป็นอนุภรยากับนายพลลู่เซิงเพื่อคิดฆ่าล้างแค้นแทนครอบครัวที่ถูกฆ่ายกครัวไปหลายสิบชีวิตเมื่อ3 ปีก่อนแต่แล้วกลับพบว่าลู่เทียนโยลูกชายศัตรูคือคนที่เธอเคยรู้จักทั้งสองคนมีอดีตที่รักกันแล้วนางเอกจะเอาตัวเข้าไปพัวพันจนเพลิงแค้นทำลายแทบทุกอย่างหรือจะตามหาความรักในวันวานกลับคืนมาได้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมานางเอกชื่อหลงเยียนเห็นภาพตอนที่ตัวเองยิงนายพลลู่สามีที่แก่คราวพ่อล้มลงหลังพยายามจะบีบคอนางข้อหายั่วลูกชายตัวเองแต่แล้วลู่เทียนโยพระเอกซึ่งก็คือลูกชายของสามีก็พุ่งเข้ามาดูพ่อด้วยความตกใจก่อนบีบคอนางเอกหันมาเล็งปืนใส่บอกว่าจะตามไปอยู่กับพ่อก่อนจะลั่นไกวินาทีนั้นเองนางเอกได้แต่คิดถึงภาพอดีต3 เดือนที่ผ่านมาว่าถ้าไม่ได้แต่งงานกับนายพลลู่อะไรจะต่างออกไปหรือเปล่า3 เดือนที่แล้วนางเอกกำลังเตรียมวางแผนจะฆ่าลู่เซิงในวันแต่งงานเพราะที่จริงนางคือท่านหญิงหน้าหลันฝู่เยียนที่ถูกนายพลลู่ฆ่าล้างครอบครัวยึดจวนไปนางเอกตั้งใจกลับมาแก้แค้นแต่คืนนั้นนางเอกก็ได้เจอกับหวีโมสาวสวยคนเก่าแก่ของที่บ้านเช่นกันหวีโมเข้ามาบอกว่าจะสอนนางเอกเองว่าจะผ่านคืนแต่งงานนี้ไปได้ยังไงในเมื่อนางเอกเข้ามาเพื่อแก้แค้นคืนนั้นนางเอกตั้งใจวางยาพิษในน้ำแกงส่างเมาแต่แค่เดินเข้ามาก็โดนพระเอกจับได้พระเอกมาแบบหล่อมากพระเอกใช้ปืนบังคับขู่นางเอกว่าอย่าคิดทำร้ายพ่อตัวเองอีกพอนางเอกหันมาเห็นหน้าพระเอกก็แอบอึ้งเพราะจำได้ว่านี่ก็คือท่านหญิงจังหวะนั้นเองนางเอกก็แย่งปืนมาพอดีกับที่นายพลลู่กลับมาหวีโมรีบวิ่งเข้ามาแกล้งบอกว่าแปลเอกสารเสร็จแล้วเลยเอามาให้กลางดึกตอนนั้นเองพระเอกก็บอกว่าถ้าลั่นไก่ฆ่าตัวเองตอนนี้พ่อก็จะรู้ว่าเรา2 คนแอบเจอกันแต่นางเอกไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันบอกว่าปืนอยู่ในมือนางยิงพระเอกก่อนแล้วค่อยยิงนายพลลู่ก็ได้พระเอกอมยิ้มเบาๆพูดว่ารู้นะว่านางเอกไม่เลวขนาดนั้นคงไม่อยากฆ่าตัวเองหรอกนายพลลู่รู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องก็เล็งปืนมาทางนี้พระเอกกลับโผล่ออกมาคนเดียวบอกพ่อว่าเพิ่งกลับมาหลังจับพวกนักฆ่าได้หลายคนนายพลลู่ยังอยากเดินเข้าไปดูตรงที่นางเอกซ่อนตัวอยู่แต่พระเอกขยับตัวมาบังไว้บอกว่าเช็คแล้วไม่มีอะไรแต่ให้พ่อระวังตัวไว้เพราะศัตรูฉวยโอกาสวันแต่งอนุลงมือแน่นายพลลู่เหมือนจะวางใจแต่หันไปยิงใส่ที่นางเอกยืนอยู่ก่อนหัวเราะเสียงดังบอกไม่มีใครจริงด้วยโอ๊ยเสือเท่ามันร้ายนางเอกโดนยิงถากแขนจนสาวใช้เห็นนางเอกแค่ขู่ว่าถ้าพูดออกไปจะตัดลิ้นเพราะตอนนี้นายพลลู่ตามหาว่าในจวนมีคนโดนยิงหรือเปล่ายังไม่ทันพ้นห้องหวีโมก็เป็นคนเดินมาแทงสาวใช้ตายบอกว่านางเอกใจอ่อนเกินไปถ้าไม่ใช่พระเอกดึงนายพลลู่ออกไปนางต้องมีเรื่องแน่แล้วเดินมาช่วยทำแผลให้นางเอกสายตาอ่อนลงบอกจะไม่ให้นางเอกไปเจออันตรายอีกแล้วนางจะจัดการนายพลลู่เองจนนางเอกหันมาบอกว่าให้หวีโมออกไปจากที่นี่ซะไปใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการแต่หวีโมก็ไม่ยอมไปบอกว่าถ้าไม่ได้นางเอกเคยช่วยชีวิตไว้คงตายไปแล้วนายพลลู่ก็นับเป็นศัตรูนางเหมือนกันหลังทำจวนอ่องนองเลือดหวีโมจะลุยบอกโคลนนี้กับนางเอกเองนางเอกมีเพื่อนร่วมสตาแก้แค้นแล้วค่ะวันต่อมานายพลลู่ลากนางเอกออกมาเคี่ยนกลางหิมะเลือดท่วมโหดมากด่าว่าเมื่อวานแอบนัดเจอใครอย่าคิดจะคบชู้เพราะนายพลลู่แต่งนางเข้ามาก็เพื่อหน้าตาพระเอกเห็นเข้าก็นึกถึงตอนเด็กๆที่เคยโดนเลยเดินเข้ามาช่วยนางเอกบอกว่าเพิ่งมีอาวุธล็อตใหม่เข้ามาให้พ่อไปดูหน่อยนางเอกนึกถึงที่หวีโมบอกให้เข้าทางพระเอกให้พ่อลูกแตกกันซะนายพลลู่เห็นพระเอกเร่งให้ไปดูของเลยคาดโทษนางเอกว่าจะกลับมาดูส่วนพระเอกอุ้มนางเอกกลับไปส่งที่ห้องหล่อมากใจดีที่สุดแต่ที่ไหนได้พออุ้มมาถึงห้องพระเอกก็ขู่ว่าเตือนแล้วนะว่าอย่าคิดชั่วๆไม่งั้นได้ตายคามือพ่อแน่นางเอกก็บอกว่านางตัวคนเดียวตายไม่ตายก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยั่วพระเอกเบาๆบอกว่ายังดีนะที่บ้านนี้มีพระเอกเป็นห่วงแล้วแหม พระเอกลุกหนีบอกว่านางเอกเปลี่ยนไปนะส่วนนางเอกแกล้งเปิดขามาดูแผลขอร้องให้พระเอกหยิบยามาให้หน่อยจริตการยั่วยวนทำตัวน่าสงสารนี้หวีโม่เป็นคนสอนมาพอพระเอกยื่นยาให้นางเอกก็แกล้งจับเบาๆจนพระเอกทำยาหลุดมือแล้วพอพระเอกจะกลับนางเอกก็ขอร้องให้ช่วยทายาให้หน่อยจนพระเอกเดินมาจับคางบอกว่าอย่าเอาเสน่ห์ยั่วยวนที่อื่นมาใช้กับตัวเองเพราะไม่มีทางได้ผลแต่แล้วพระเอกก็ได้ยินเสียงกระดิ่งจากสร้อยข้อเท้านางเอกเลยหัน
หันมาจับข้อเท้านางเอกไว้เลยถามว่ากระดิ่งของท่านหญิงมาอยู่กับนางเอกได้ยังไงแถมยังหน้าตาเหมือนท่านหญิงขนาดนี้แต่นางเอกบอกว่าไม่รู้เรื่องท่านหญิงอะไรทั้งนั้นนางเอกพยายามดิ้นหนีจนแกล้งกัดคอพระเอกเลยค่ะพระเอกสะบัดนางเอกทิ้งบอกว่าท่านหญิงตายไปแล้วดูยังไงนางเอกก็ไม่มีทางใช่ส่วนนางเอกก็บอกว่าท่านหญิงในราชวงศ์ก่อนตายไปตั้งนานแล้วพระเอกจะตื่นเต้นขนาดนี้ทำไมพอดีนายพลลูกกลับมาตามหานางเอกจะสั่งให้ไปคุกเข่าต่อนางเอกก็เลยลากพระเอกมาแอบในตู้แล้วก็เกิดอาการกลัวที่แคบกำเริบจนสลบเหมือนท่านหญิงเป๊ะพอนายพลลู่ออกไปพระเอกก็อุ้มนางเอกมานอนที่เตียงจะเช็ดตัวให้พระเอกเห็นปานแดงเล็กๆที่คอเหมือนท่านหญิงก็มั่นใจแล้วว่านางเอกคือท่านหญิงแน่ๆพระเอกเศร้ามากเพราะที่ผ่านมานางเอกตายไปแล้วแท้ๆผ่านชีวิตมาได้ยังไงจนคิดจะมาล้างแค้นพ่อนางเอกละเมอเรียกพ่อแม่ขึ้นมาพระเอกก็เลยกอดปลอบไว้เบาๆวันต่อมาหวีโม่ทำแผลให้นางเอกอยู่นางเอกเล่าว่านางเห็นพระเอกเกาะตัวเองในฝันแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะพระเอกคือลูกศัตรูส่วนพระเอกกำลังเช็คคนสนิทเรื่องวางแผนจะแจ้งเรื่องที่นายพลลู่แอบซื้อขายอาวุธกับพ่อค้าให้ผู้บัญชาการหลิวแต่แล้วนายพลลู่ก็โผล่มาเห็นพระเอกมีแผลถลอกที่คอก็เข้ามาถามแต่พระเอกปิดไว้นายพลลู่สายตาระแวงเบาๆแล้วสั่งให้พระเอกเตรียมตัวไปเจอพ่อค้าอาวุธด้วยกันพอถึงตอนเดียวกันพ่อค้าสวีเห็นนางเอกอย่างสวยเลยขอเต้นรำกับนางเอกเพลงหนึ่งแล้วจะลดราคาให้อย่างงามพระเอกปรามแต่นายพลลู่หัวเราะชอบอกชอบใจบอกว่าปรองดองกันสิแล้วสั่งให้นางเอกลุกขึ้นไปรับรองนางเอกอมยิ้มเบาๆลุกจะเดินออกมาแต่พระเอกจับแขนห้ามไว้พระเอกทักว่าของหวานมาเสิร์ฟแล้วนะแต่นางเอกดื้อบอกไม่ชอบแล้วก็ลุกไปหาพ่อค้าสวีออกไปร่ายรำให้ดูชุดหนึ่งมีพระเอกนั่งมองหน้าเครียดนางเอกคือมีเสน่ห์แบบสาวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาพ่อค้าสวีพยายามลวนลามจนลากนางเอกมากอดนางเอกแกล้งขอไปเข้าห้องน้ำเอาตัวรอดพ่อขาสวีก็ตามเข้าไปพระเอกทนไม่ได้ลุกขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาลั่นไกแล้วค่ะพ่อขาสวีตามมาลวนลามนางเอกด่าว่าเป็นเมียน้อยคนอื่นไปแล้วจะมาเล่นตัวเป็นสาวซิงอะไรนางเอกก็พยายามดิ้นหนีแต่พระเอกมาถึงยิงสมองเลือดสาดกระจายไปเฉยเลือดกระเด็นมาโดนหน้านางเอกพอพระเอกเอาผ้าเช็ดหน้ามายื่นให้นางเอกก็นิ่งเลยแล้วเดินหนีไปเช็ดคราบเลือดในห้องน้ำพระเอกเดินมานางเอกก็ถามว่ารู้ผลที่จะตามมาหลังฆ่าพ่อค้าสวีไหมพระเอกบอกว่ารู้แค่คนที่มาแตะต้องคนของตัวเองต้องตายนางเอกชะงักบอกว่านางเป็นคนของนายพลลู่จะเป็นคนของพระเอกได้ยังไงจนพระเอกหงุดหงิดบอกให้นางเอกพูดอีกทีสินางเอกบอกว่านางเป็นแม่เลี้ยงนะพระเอกก็คว้าตัวนางเอกมาจูบแบบร้อนแรงมากนางเอกดิ้นหนีจนตบพระเอกไปทีนึงพระเอกบอกว่าห้ามพูดเรื่องเป็นเมียน้อยพ่ออีกแล้วพระเอกจะไม่พูดเรื่องที่นางคิดแก้แค้นแถมยังวางปืนไว้ในมือนางเอกบอกว่าถ้ามีคนคิดร้ายให้นางใช้ปืนนี้ปกป้องตัวเองพอพระเอกเดินออกมาลูกน้องพ่อค้าสวีก็ยืนเรียงแถวรอเก็บพระเอกกันอยู่ส่วนนายพลลู่ถูกจับห้อยหัวออกนอกหน้าต่างรถไฟนางเอกตกใจตามมาอีกคนแต่พระเอกไม่สะทกสถานพระเอกดึงนางเอกมาข้างหลังบอกตัวเองเป็นคนฆ่าพ่อค้าสวีให้ปล่อยนางเอกกับพ่อไปตามกฎในวงการพระเอกจะรับกระสุน3 นัดถ้าพระเอกรอดไปได้ทุกอย่างถือว่าหายกันพระเอกยังพูดชิวๆว่าถ้าทุกคนอยากหางานทำต่อก็ค่อยมาทำงานกับตัวเองได้นายพลลู่เลยรีบลากนางเอกวิ่งลงจากรถไฟนางเอกได้ยินเสียงปืนก็เป็นห่วงมากแต่นายพลลู่ลากนางไปขึ้นรถสั่งให้นางเอกปิดประตูแต่พอเสียงปืนนัดที่2ดังขึ้นนางเอกก็รีบวิ่งลงไปดูนายพลลู่ก็ทิ้งเลยจ้าขึ้นรถหนีไปแต่มองตามนางเอกตามหลังแบบแค้นๆนางเอกกลับเข้าไปพร้อมเสียงปืนนัดที่3พระเอกยืนอยู่แต่กำลังจะล้มลงแล้วส่วนพวกพ่อค้าสวีเดินหนีกันหมดนางเอกวิ่งไปรับพระเอกที่กำลังล้มบอกจะพากลับบ้านส่วนพระเอกก็บอกตัวเองดวงแข็งคงไม่ตายหรอกโถพอกลับบ้านนางเอกช่วยถอดเสื้อผ้าจะทำแผลให้แล้วพอเห็นว่าพระเอกมีรอยใต้หน้าอกขวาเหมือนคนที่นางเอกเคยช่วยชีวิตไว้เมื่อก่อนก็คิดถึงภาพอดีตและความฝันที่เห็นขึ้นมาที่แท้พระเอกนางเอกรู้จักกันมาก่อนจ้านางเอกแอบเสียใจคิดว่าทำไมพระเอกต้องเป็นลูกศัตรูด้วยแล้วก็ทำแผลให้พระเอกบอกว่าตัวเองเรียนหมอมาตอนนั้นพระเอกก็ถามว่าหลายปีมานี้ลำบากใช่ไหมเรียกชื่อเก่าจนนางเอกชะงักไปเบาๆนางเอกถอนกระสุนออกมาให้แล้วหัวเราะบอกว่านางไม่ใช่หวังว่าพระเอกคงไม่เสียเลือดจนตาลายเห็นนางเป็นท่านหญิงอะไรอีกนางเอกทำแผลให้แบบใกล้ชิดมากพระเอกก็คว้าแขนมาถามว่าทำไมต้องทำเหมือนไม่รู้จักกันด้วยแต่นางเอกก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีพอนางเอกลุกหนีพระเอกก็ตามมาดึงแขนไว้บอกว่าทั้งกระดิ่งทั้งปานกับอาการกลัวที่แคบทั้งหมดเป็นการยืนยันว่านางก็คือท่านหญิงถามว่านางเอกกลัวอะไรทำไมถึงไม่ยอมรับนางเอกได้แต่เศร้าคิดว่าไม่อยากลากพระเอกมาลงบ่อโคลนแห่งกาล
ล้างแค้นอีกแล้วแถมศัตรูของนางก็คือพ่อพระเอกแต่นางก็หันกลับมาทำท่ายั่วพระเอกบอกว่าที่พูดมาเพราะอยากให้นางเอกรับผิดชอบที่เคยยั่วยวนละสิแกล้งถอดเสื้อบอกว่าถ้าทำให้เลิกตอแยได้งั้นนางจะยอมมอบกายสนองให้ก็ได้นะพระเอกหยุดมือห้ามทันทีบอกว่าสงสัยจำคนผิดแล้วจริงๆก่อนจะผลักนางออกลุกขึ้นมาผูกเสื้อให้บอกว่านางเอกอยากทำอะไรก็ได้ขอแค่ไม่ทำร้ายตัวเองอีกก็พอนางเอกหันมายิ้มเยาะบอกว่านางไม่ต้องการให้ใครมาเห็นใจให้พระเอกดูแลตัวเองให้ดีเหอะฝั่งนายพลลูกก็มีคนมาแจ้งว่าเห็นนางเอกออกมาจากห้องพระเอกนายพลลูกก็ขึ้นทันทีคืนนั้นอุ๋ยโม่กำลังปลอบให้นางเอกนอนนางเอกก็ดึงแขนอุ๋ยโม่ไว้บอกให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อยแล้วน้ำตาไหล2 คนนี้เคมีดีอยู่นะเนี่ยนางเอกเล่าว่า7 ปีที่แล้วนางเอกเจอหมาป่าน้อยในวังตอนนั้นพระเอกถูกขังอยู่ในกรงเนื้อตัวมีแต่บาดแผลตอนนั้นนางเอกสงสารเลยเอาขนมมาให้ส่วนพระเอกก็มอบกระดิ่งคองรัก2 อันตอบแทนทั้ง2 คนนี้ก็เลยเหมือนเล่นเกมกันอยู่แบบนั้นตั้งแต่เด็กตอนนั้นพระเอกจะคอยตามเสียงกระดิ่งที่นางเอกใส่ติดตัวไว้เสมอจนอุ๋ยโม่ถามว่านางเอกชอบพระเอกใช่ไหมนางเอกยอมรับว่าชอบที่จริงทั้งคู่นัดกันคืนก่อนสิ้นปีพ่อนางเอกจะเข้าวังไปรับพระเอกแต่คืนนั้นจวนอ๋องเกิดน้องเลือดเพราะนายพลลูแล้วตอนนี้ถ้านางฆ่าพ่อพระเอกจะทำยังไงวีโม่ใส่ตาเศร้าเหมือนกันบอกรู้แค่ว่านายพลลูฆ่าคนมากมายทำจวนอ๋องน้องเลือดตอนนี้ไม่ใช่เวลาเป็นห่วงว่าจะทำยังไงกับพระเอกจู่ๆนายพลลูก็บุกมาที่ห้องนางเอกถือแส้มาด้วยเห็นวีโม่อยู่บนเตียงด้วยก็เกรี้ยวกราดนางเอกรีบบอกว่านางเคยขอเรียนภาษาจะได้ไม่ทำนายพลลูขายหน้าแต่นายพลลูจิกหัวนางเอกถามว่ายังรู้จักขายหน้าด้วยหรอพระเอกกำลังนึกถึงนางเอกอยู่พอได้ยินว่านางถูกพ่อลากออกไปแล้วก็ลุกไปดูทันทีทั้งที่ตัวเองก็ยังบาดเจ็บเหมือนกันนายพลลูลากนางเอกมาเคี่ยนถามว่าเข้าไปทำอะไรในห้องพระเอกจนวีโม่ทนไม่ไหวเข้ามาขวางบอกว่าแผลเก่านางเอกยังไม่หายเลยก็โดนนายพลลูผลักกระเด็นบอกนางเป็นแค่นักแปลมายุ่งเรื่องอะไรในบ้านนางเอกรีบบอกให้วีโม่ออกไปซะไม่งั้นนางจะโดนไปด้วยจนวีโม่ยอมนายพลลูลุกมาบีบคอนางเอกถามว่าไม่ว่าใครก็ยั่วเขาไปหมดใช่ไหมเสี่ยงชีวิตกลับไปหาพระเอกทำไมเข้าไปในห้องพระเอกทำไมบีบคอด่านางเอกให้ไปตายซะจนนางเอกเกือบหมดลมหายใจบนพื้นนะมีปืนตกอยู่พอดีนางเอกควานเจอก็เลยหยิบปืนมายิงนายพลลูเข้าที่ท้องคิดในใจว่าคนที่สมควรตายก็คือแกยิงมันไปเลยลูกนายพลลูล้มลงส่วนนางเอกน้ำตาไหลตอนนั้นพระเอกก็โผล่เข้ามาพอดีเลยหันมาบีบคอนางเอกแล้วก็เอาปืนออกมายิงแต่ที่จริงนี่คือสิ่งที่นางเอกคิดเท่านั้นแล้วก็มาซ้อนทับกับตอนต้นเรื่องสุดท้ายนางเอกไม่ได้ยิงนายพลลูแต่หยิบเอากระดาษเปื้อนเลือดออกมาให้ตอนที่นางเอกกลับไปดูพระเอกที่รถไฟพระเอกก็คิดไว้แล้วว่านายพลลูต้องสงสัยแน่เลยหยิบกระดาษแผ่นนี้ให้บอกว่าถ้านายพลลูไปหาเรื่องให้เอากระดาษนี้ส่งให้ซะมันคือรายชื่อของคนที่ลักลอบซื้อขายอาวุธของผู้บัญชาการหลิวนางเอกแค่กลับไปเอาใบนี้ส่วนพระเอกเป็นลูกชายนายพลทนเห็นตายไม่ได้ก็เลยพากลับมาด้วยอีนายพลยิ้มแล้วจ้าทำท่าจะถอดเสื้อนางเอกบอกว่าจะชดใช้เรื่องที่เข้าใจผิดให้โชคดีที่ผู้บัญชาการหลิวโทรมาถามเรื่องเท่าแก่สุยนายพลลูกก็เลยต้องปล่อยนางเอกไปก่อนแต่ก็มีขู่ว่าถ้ารายชื่อนี้มีปัญหาจะให้นางเอกอยู่แบบไม่สู้ตายก่อนเดินออกไปยังเตะกระดิ่งนางเอกที่ตกพื้นอยู่ทิ้งไปด้วยหวีโมก็เลยรีบเข้ามาดูนางเอกรอดไปได้อีกครั้งวีโม่ถามว่าทำไมไม่ฆ่านายพลลูไปซะส่วนนางเอกพอเห็นว่ากระดิ่งหายไปก็รีบลุกมาตามหาทั้งที่ข้างนอกหิมะตกหนักแล้วนางเอกก็ใส่เสื้อผ้าแบบน้อยชิ้นมากนางเอกน่าสงสารบอกว่าถ้าไม่มีกระดิ่งจะหาพระเอกไม่เจอแล้ววีโม่วิ่งมากอดบอกว่านางเข้าใจแต่เรื่องของพระเอกนางเอกเป็นอดีตไปแล้วยังไงก็ไม่มีทางกลับไปได้อีกนางเอกน้ำตาไหลแต่พอเห็นกระดิ่งตกอยู่ไกลๆก็ยังวิ่งไปหยิบมาถือไว้อย่างทนุถนอมโคตรน่าสงสารน่ะตอนนั้นเองที่พระเอกเอาเสื้อคลุมมาห่มให้ถามว่านางเอกทำอะไรวีโม่ก็ยังได้แค่มองพระเอกพยายามจะจับข้อเท้านางเอกถึงเพิ่งเห็นว่านางเอกกำกระดิ่งไว้ในมือน้ำตาไหลพระเอกเห็นแล้วก็สะเทือนใจบอกว่าปากนางเอาแต่พูดว่าไม่ใช่แล้วทำไมต้องทรมานตัวเองแบบนี้ด้วยก่อนนางเอกไว้บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยไม่อยากเสียนางไปอีกแล้วนางเอกน้ำตาซึมได้แต่ขอโทษพระเอกในใจเพราะไม่อาจวางความแค้นลงได้แล้วก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความรักของพระเอกอยากให้พระเอกคิดว่านางตายไปแล้วเหมือนเดิมเท่านั้นก่อนจะผลักพระเอกออกบอกว่าแค่มาหาของต่างหน้าคนรู้จัก
จักเก่ากันถ้าอยากช่วยนางก็อยู่ห่างๆซะนางไม่อยากโดนนายพลลู่ทำโทษอีกพระเอกใส่ตาเศร้ามากแต่ก็ตัดใจบอกว่าได้นางเอกพยายามลุกขึ้นมาไม่ยอมให้พระเอกช่วยทิ้งเสื้อคลุมเดินเท้าเปล่ากลางหิมะกลับไปคนเดียวพระเอกมองตามคิดในใจว่าถ้านางเอกต้องล้างแค้นถึงจะหลุดพ้นได้ก็จะช่วยนางเอกเองสายตาพระเอกก็คือทั้งรักทั้งห่วงนายพลลู่มาเยี่ยมนางเอกบอกว่านางสร้างผลงานใหญ่แล้วก็ให้รางวัลเป็นกำไรอันใหม่พอเห็นนางเอกกำกระดิ่งไว้ในมือก็ถามว่าเอามาจากไหนห่วงขนาดนี้คงสำคัญละสิหึงว่าพระเอกให้มาใช่ไหมนางเอกก็เลยรีบคว้ามาโยนลงกระถางไฟบอกว่าถ้านายพลลู่ไม่ชอบก็ทิ้งไปเลยนายพลลู่ก็เลยพอใจใส่กำไรให้แล้วบอกพรุ่งนี้ไปเจอผบ.หลิวด้วยกันก่อนจะออกไปแล้วนางเอกก็เลยรีบไปคว้ากระดิ่งขึ้นมาจากกระถางไฟเลยจนอุ๋ยโม่รีบตามมาช่วยปอบมือให้บอกนางเอกบ้าไปแล้วนางเอกรู้ว่าหวีโม่เป็นห่วงที่นายพลลู่เริ่มสงสัยนางแล้วว่าจะเป็นเชื้อสายของอองราชวงศ์ก่อนเลยยื่นรายชื่อเก่าๆให้หวีโม่บอกให้ไปตามหาคนพวกนี้ที่เมืองเจียงเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าจะสู้นายพลลู่ได้ไหมแต่นางก็ต้องลองแล้วยังค่อยๆติดกระดุมจับเสื้อให้หวีโม่ที่บอกให้นางระวังตัวกับนายพลลู่ด้วยนะนี่ก็เสิร์ฟจินคู่สองคนนี้เหลือเกินตอนมาพบผบ.หลิวพระเอกรุกจูบนางเอกจนคุณหนูหลิวมาเห็นเข้าคุณหนูหลิวเป็นลูกสาวของผบ.หลิวและเป็นคนที่นายพลลู่เลือกให้เป็นคู่มั่นพระเอกตอนที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันนางเอกทนฟังไม่ได้เลยขอตัวหนีออกมาพระเอกก็แอบตามมาดูแต่นางเอกเห็นเข้าก็ทำเป็นไม่สนใจบอกว่าพระเอกมีผบ.หลิวหนุนหลังดีจะตายไปพระเอกบอกว่าถึงจะเคยรับปากอยู่ห่างจากนางแต่วันนี้ถือว่านางเอกเป็นคนเริ่มก่อนที่จริงนางเอกเป็นห่วงพระเอกแต่ก็พูดว่าไม่ใช่จนพระเอกว่านางเอกปากไม่ตรงกับใจแล้วก็รุกจูบนางเอกโอ้ยกรี๊ดคนดูแทบขีดคาอยากสิงนางเอกมากพระเอกจูบแบบทั้งโหยหาทั้งคิดถึงทั้งต้องการจนนางเอกนะเคลิ้มเลยแล้วตอนนี้ชีคุณหนูหลิวก็มาเจอตอนทั้งคู่กำลังจูบกันเข้านางเอกรีบบอกว่านางเป็นฝ่ายยั่วก่อนแต่พระเอกก็ปกป้องว่านางเอกไม่เกี่ยวพระเอกบอกว่าเป็นคนบังคับนางเอกต่างหากตัวเองไม่มีวาสนาไม่เคยชอบคุณหนูหลิวเลยเพราะมีคนที่ชอบแล้วจนชีกรี๊ดบอกว่านางเอกเป็นแม่เลี้ยงทั้งคู่จะสมหวังกันยังไงพระเอกบอกว่านั่นมันเรื่องของตัวเองแล้วก็ยื่นปืนให้คุณหนูหลิวบอกว่าถ้าแขนก็เล็งปืนมาได้เลยคุณหนูหลิวรับมาทันทีถามว่าคิดว่านางไม่กล้าหรอแล้วก็เล็งปืนใส่2 นัดนางเอกรีบมาบังกระสุนให้พระเอกก็รีบหมุนมารับแทนต่างคนต่างเป็นห่วงกันจริงๆจนคุณหนูหลิวหัวเราะที่จริงนางเล็งไปที่อื่นบอกว่าถึงทั้งคู่จะผิดศีลธรรมแต่มั่นคงในรักขอให้ได้อยู่ด้วยกันละกันนะบอกจะกลับไปบอกพ่อเองว่านางไม่แต่งพระเอกก็เลยยื่นกระดาษให้บอกนี่ตอบแทนความจริงใจให้คุณหนูเอากลับไปให้ผบ.หลิวบอกว่าถ้าเห็นด้วยก็ส่งข้อความมาชีก็รับไปพระเอกถึงหันมาจับมือนางเอกที่หลบตาอยู่วันต่อมานายพลลู่เรียกพระเอกมาด่าสั่งให้คุกเข่าให้ตัวเองเดี๋ยวนี้รู้ว่าที่พระเอกทำลายงานแต่งนี้ก็เพื่อนางเอกด่าว่าแอบเล่นหูเล่นตาคิดอะไรกับผู้หญิงของพ่อต่อหน้าด่าว่าถ้าไม่เก็บพระเอกมาเลี้ยงก็ตายข้างถนนไปแล้วเดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งกล้าเป็นอริแล้วใช่ไหมถีบจนพระเอกคุกเข่าแล้วก็เคี่ยนด้วยแส้รัวๆนางเอกมาแอบฟังเลยรู้แล้วว่าที่จริงพระเอกเป็นแค่ลูกเลี้ยงแต่พระเอกไม่พูดอะไรสักคำยอมรับทุกอย่างนางเอกคิดถึงในอดีตพระเอกก็มีแผลตามตัวตลอดจนน้ำตาไหลที่ผ่านมาพระเอกถูกเลี้ยงแบบถูกทรมานมาตลอดตอนนั้นนายพลลู่กำลังเอาใหญ่ขู่ว่าดูซิว่าพระเอกกับนางเอกใครแข็งกว่าคราวนี้พระเอกลุกมาจ้องตาหาเรื่องเลยบอกว่าอย่าไปลงมือกับนางเอกเพราะถ้าตัวเองลงมือขึ้นมาจริงๆกระดูกแก่ๆอย่างนายพลลู่สู้ตัวเองไม่ได้หรอกนายพลลู่ปรีแตกเอาปืนขึ้นมาจ่อด่าพระเอกว่าสารเลวกล้าพูดแบบนี้เหรอแต่พระเอกไวกว่าชิงปืนกลับมาแล้วก็ลั่นไกเลยค่ะพระเอกยิงเท้าจนนายพลลู่ล้มกลิ้งร้องครวญครางพระเอกลงมาขู่เบาๆว่าถ้าคิดแตะต้องพวกตัวเองอีกก็ยังมีของในมืออีกมากที่จะเอามาใช้ได้นายพลลู่ได้แต่โมโหบอกว่าจะให้พระเอกชดใช้อย่างสาสมพระเอกออกมาจากห้องเห็นนางเอกยืนรอน้ำตาไหลอยู่ก็เดินมาเช็ดน้ำตาให้นางเอกช่วยทำแผลแล้วถามว่าทำไมไม่บอกนางว่าเป็นแค่ลูกเลี้ยงแต่พระเอกหันมาจับมือนางเอกบอกว่าไม่เคยเป็นแม้แต่ลูกกับพ่อตัวเองเป็นแค่วัตถุระบายอารมณ์เท่านั้น7 ปีก่อนนางเอกช่วยดึงตัวเองออกมาจากความมืดมิดถึงได้มีชีวิตเหมือนคนคนหนึ่งแล้วกอดนางเอกไว้บอกเคยเสียนางเอกไปแล้วอย่าผลักใส่ตัวเองอีกเลยไม่ว่าจะเป็นบ่อโคลนหรือขุมนรกก็จะไปกับนางเอกในที่สุดนางเอกก็ยอมรับแล้วบอกว่าถ้างั้นไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงก็เดินไปด้วยกันพระเอกจูบนางเอกใส่ตาหวาน
มากส่วนนางเอกก็ถอดเสื้อพระเอกเบาๆแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างร้อนแรงก็คนรักกันกว่าจะได้คืนกลับมาเนาะในที่สุดเขาก็ได้อุ่นเตียงได้มือคืนแรกด้วยกันค่ะฉากสวีททำมาแบบงดงามมากนะต่างคนต่างค่อยๆสัมผัสกันแบบฟินมากวันต่อมาผบ.หลิวเรียกพระเอกไปพบพระเอกเลยสั่งคนสนิทให้เฝ้านายพลลู่แล้วก็ปกป้องนางเอกด้วยคืนนั้นนางเอกกระวนกระวายเพราะหวีโม่ยังไม่กลับมาทั้งที่ควรกลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจู่ๆมีคนแอบเข้าห้องแล้วก็ฟาดหลังคอนางเอกสลบลากไปมัดไว้ทั้งนางเอกกับหวีโม่โดนจับไปซะแล้วนางเอกฟื้นมาเห็นหวีโม่โดนจับแถมมีรอยแผลเต็มตัวหวีโม่ฟื้นแล้วเรียกนางเอกว่าท่านหญิงอีนายพลลู่นั่งรออย่างอารมณ์ดีตอนนี้มันรู้หมดแล้วว่านางเอกคือท่านหญิงตัวจริงและเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มันยังบอกว่าหวีโม่เป็นคนพูดทั้งหมดถามว่ามิตรที่ไม่พักดีจะเก็บไว้ทำไมจนหวีโม่ตาโตใส่หัวนางเอกใจเย็นบอกนายพลลู่ว่าถ้านางเป็นท่านหญิงตัวจริงจะยอมมาเป็นอนุนายพลได้ยังไงนายพลเลยบอกให้ฆ่าหวีโม่ทิ้งซะถึงจะเชื่อนางเอกบอกนางเป็นแค่สาวใช้ข้างกายท่านหญิงนางรู้ด้วยว่าที่นี่มีห้องลับอยู่ในห้องหนังสือนี่แหละนายพลชักจะเชื่อถามว่าปลอมตัวเข้ามาทำไมนางเอกบอกว่ามาเพื่อสมบัติหวีโม่ก็แค่นักต้มตุ๋นที่มาเล่นละครด้วยกันนี่คงคิดว่าไม่ได้ตังค์แล้วเลยบอกท่านนายพลละสิว่านางเป็นท่านหญิงแต่หวีโม่เข้ามาก่อนนางเอก3 ปีนายพลมันก็ไม่โง่บอกไม่เชื่อเรื่องที่นางเอกพูดหรอกมุกต้มตุ๋นหักหลังเนี่ยมันเอาแล้วก็หันไปเหยียบขาหวีโม่ทรมานข่มขู่ให้นางเอกบอกความจริงมาว่าห้องลับอยู่ที่ไหนนางเอกเป็นห่วงหวีโม่จนยอมพูดว่าจะพาไปห้องลับเองนายพลลู่บังคับพานางเอกไปถึงห้องลับให้นางเอกเปิดประตูห้องหวีโม่ก็พยายามแก้มัดเชือกตัวเองตอนนั้นนายพลลู่จี้ให้นางเอกพาเข้ามาในห้องลับแล้วในนั้นมีของขวัญวันแต่งงานที่พ่อนางเอกเตรียมไว้ให้มากมายทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของมีค่าอย่างเพียบนายพลลู่พอใจมากกะว่าเอาของพวกนี้ไปขายซื้ออาวุธก็กำจัดผบ.หลิวขึ้นมามีอำนาจแทนได้แล้วนางเอกใส่ตามุ่งมั่นคิดในใจบอกพ่อกับแม่ว่าจะล้างแค้นแทนพ่อแม่ให้เองแล้วแอบหยิบดาบมาแทงนายพลลู่จากข้างหลังแทงทีเดียวทะลุถึงหัวใจไปเลยค่ะนายพลลู่ยังไม่สิ้นฤทธิ์หันมายิงนางเอกได้ทีหนึ่งแล้วก็พยายามตามฆ่านางเอกพยายามปิดช่องลับจนโดนยิงที่ท้องไปอีกหวีโม่ลุกมาช่วยปิดห้องลับอีกคนแต่ก็โดนยิงไปเหมือนกันสะบักสะบอมไปทั้งคู่แต่สุดท้ายก็ขังนายพลลู่ไว้ในห้องลับจนได้นางเอกเพิ่งเห็นว่าหวีโม่โดนยิงที่ท้องเลือดไหลไม่หยุดหวีโม่ยังพยายามบอกให้นางเอกหนีไปคนเมืองเจียงมารอนางเอกอยู่ที่นอกเมืองแล้วนางเอกเสียใจบอกจะพาหวีโม่ไปด้วยกันแล้วก็ล้มลงข้างๆหวีโม่เคยรับปากว่าจะอยู่ข้างกายนางเอกไปจนนางเอกแต่งงานมีลูกนางพูดได้ทำได้ที่แท้หวีโม่เป็นสาวใช้ใกล้ชิดของนางเอกแล้วก็คงแอบรักนางเอกมานานแล้วขอแค่อยู่ข้างกายนางเอกเท่านั้นหวีโม่เห็นหิมะตกหนักขาวสะอาดก็พูดว่าโลกนี้สะอาดแล้วก่อนจะหมดลมหายใจนางเอกได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหลที่นางจากไปแล้วโอ้ยสงสารนางเอกแทบไม่เหลืออะไรแล้วนางเอกหมดอะไรตายอยากสลบไปแล้วพระเอกรีบวิ่งมาช่วยอุ้มนางเอกขึ้นมาจากกลางหิมะแล้วก็พามาเช็ดตัวดูแลด้วยตัวเองทั้งวันทั้งคืนนางเอกไข้ขึ้นก็กอดไว้นางเอกละเมอว่าร้อนพระเอกก็ไปนอนกลางหิมะให้ตัวเย็นแล้วมานอนกอดนางเอกไว้โอ้ยพ่อคุณทุ่มเทสุดๆไปเลยแล้วพระเอกก็สลับทำอย่างนั้นทั้งคู่จนนางเอกค่อยๆไข้ลดลงโอ้ยดีนะไม่ป่วยไปซะก่อน1 เดือนต่อมานางเอกลืมตาขึ้นมาในอ้อมแขนของพระเอกที่กำลังหลับอยู่นางเอกก็เลยแอบจูบแก้มพระเอกเบาๆจนพระเอกตื่นพอเห็นว่านางเอกฟื้นพระเอกก็ดีใจมากนางเอกยิ้มถามว่ากลัวนางจะไปจากพระเอกหรอพระเอกไม่ตอบแต่คว้านางเอกมาจูบทันทีโธ่กว่าเขาจะอยู่ด้วยกันได้คนดูก็คือลุ้นมากหวีโม่เองก็เดินเข้ามาหาจนนางเอกวิ่งไปกอดด้วยความดีใจที่แท้พระเอกก็ช่วยไว้เหมือนกันค่ะไม่นานนางเอกก็ใส่ชุดขาวเตรียมแต่งงานหวีโม่เป็นคนเขียนคิ้ววาดหน้าให้ปากก็บอกเบาๆว่าไม่เคยคิดเลยว่าวันที่นางเอกแต่งงานตัวเองจะอาลัยอาวรณ์ขนาดนี้นางเอกอมยิ้มกอดเอวหวีโม่ไว้หลวมๆบอกว่าในใจนางยังมีที่ของหวีโม่เสมอจนหวีโม่อมยิ้มพระเอกก็กำลังใส่ชุดเจ้าบ่าวอย่างหล่อเอากระดิ่งออกมาดูแต่ตอนนั้นคนสนิทมารายงานว่าเจอตัวในพลลู่แล้วคือก่อนหน้านี้มันหนีไปได้แต่ตอนนี้พวกพระเอกหาตัวจนเจอแล้วก็จับนายพลลู่มาขังไว้พระเอกตามมาหานายพลลู่ก็ทวงบุญคุณที่ชุบเลี้ยงบอกว่าเป็นพ่อพระเอกนะพระเอกยิ้มเย็นถามตอนนี้เห็นเป็นลูกแล้วเหรอทั้งที่แต่ก่อนทำเหมือนตัวเองเป็นเหมือนแค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้นนายพลลู่ก็ถมน้ำลายใส่หน้าพระเอกบอกพระเอกก็เป็นแค่หมาเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านทำตามคำสั่งเป็นสัตว์เดรัจฉานพระเอกเช็ดหน้าแล้วด่ากลับว่าสิ่งที่นายพลลู่ทำกับครอบครัวนางเอกยังยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีกแล้วก็ยิงใส่เลยโอ๊ยเอาอีกได้ไหมสะใจนางเอกกำลังใส่ชุดขาวนั่งรออยู่แต่หวีโม่เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวพระเอกเสร็จธุระแล้วจะตามมานางเอกรู้แล้วว่าพระเอกต้องมีเรื่องก็เลยรีบวิ่งออกไปทันที
นางเอกมาถึงตอนที่พระเอกเกือบลั่นไกใส่สมองในพลลู่แล้วว่านางเอกมาทั้งชุดขาวแต่มาถึงก็บอกเรื่องบางเรื่องให้นางทำเองดีกว่าพระเอกไม่อยากให้มือนางเอกเปื้อนเลือดแต่นางเอกบอกนางต้องทำเองจะได้มีคำอธิบายให้กับพ่อแม่และทุกคนที่จวนก่อนดึงปืนออกจากมือพระเอกยิงในพลลู่นัดแรกบอกว่านี่สำหรับพระเอกนัดที่2สำหรับวีโมนัดที่3สำหรับหลาย10ครอบครัวในจวนอ๋องและนัดสุดท้ายสำหรับการตายของพ่อแม่ตอนที่กำลังเล็งที่หน้าผากนายพลลู่ยังพูดอีกว่าถึงฆ่าตัวเองไปพ่อแม่นางเอกก็ไม่ฟื้นหรอกนางเอกก็ลั่นไกเปรี้ยงเลยน้ำตาไหลพระเอกรับตัวนางเอกที่เซจนเกือบสุดไว้ปลอบนางเบาๆว่ามันจบแล้วก่อนหยิบปืนออกมาจากมือแล้วก็จูงมือพานางเอกเดินจากไปด้วยกันในที่สุดเรื่องราวก็จบลงความแค้นของนางเอกก็ได้รับการแก้แค้นแล้วทั้งคู่ก็คงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหนด้วยกันสักแห่งหนึ่งค่ะเป็นมินิที่แบบสั้นมากทุกคนตอนละ2 นาทีเอง30 ตอนแต่ว่ามันก็จบดีนะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ